สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคริสต์มาสว่าคนไทยฉลองหรือไม่ฉลองคริสต์มาสแล้วเราก็จะมาเรียนคำศัพท์ที่สำคัญที่ใช้ในวันคริสต์มาสด้วยกันก่อนอื่นเลยเรามาเรียนคำว่า Merry Christmas เป็นภาษาไทยกันนะคะภาษาไทย Merry Christmas คือสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์คือ Merry หรือว่า Happy วันคริสต์มาสคือ Christmas Day คำว่าสุขสันต์ใช้กับวันอื่นก็ได้นะคะเป็นใช้กับเทศกาลอื่นก็ได้อย่างเช่นสุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year สุขสันต์วันสงกรานต์ Happy สงกรานต์ Festival แล้วตอนนี้เรามาถึงคำถามว่าคนไทยฉลองคริสต์มาสหรือไม่คำตอบก็คือมีส่วนน้อยที่ฉลองคริสต์มาสนะคะเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนับถือศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับคริสต์มาสเท่าไหร่เพราะว่าคริสต์มาสมาจากศาสนาคริสต์ส่วนมากคนที่ฉลองคริสต์มาสในประเทศไทยก็จะเป็นคริสเตียนที่ไปโบสถ์แล้วที่โบสถ์ก็จะมีการแลกของขวัญมีการเรียนเกี่ยวกับพระเยซูแล้วก็มีการอธิษฐานกันในโบสถ์เป็นการขอบคุณพระเจ้าเป็นเหมือนกับกิจกรรมในโบสถ์แล้วนอกจากคริสเตียนก็จะมีคนที่ฉลองคริสต์มาสเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพวกวัยรุ่นแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพเพราะว่าในห้างหรือว่าในผับในคลับก็จะมีธีมเหมือนกับจัดธีมปาร์ตี้ที่เป็นในโทนของคริสต์มาสอาจจะมีต้นคริสต์มาสมีถุงเท้าแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีพวกตุ๊กตาต่างๆที่แสดงถึงความเป็นคริสต์มาสเป็นจัดในแนวปาร์ตี้มากกว่าซึ่งจะไม่จัดในแนวศาสนาคนไทยเกือบทั้งประเทศเคยได้ยินคำว่าคริสต์มาสแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเทศกาลที่สำคัญของต่างประเทศเรารู้ว่าที่อเมริกาฉลองคริสต์มาสที่ยุโรปฉลองคริสต์มาสแต่เวลาคิดถึงคริสต์มาสคนไทยจะคิดถึงซานตาคลอสคิดถึงกวางเรนเดียร์คิดถึงการแลกของขวัญคิดถึงซานตาคลอสเอาของขวัญมาที่บ้านแล้วก็คิดถึงเพลง Joy to the World แล้วก็เพลง Silent Night Holy Night แต่ว่าเราไม่รู้ความหมายเราไม่รู้ว่าเขาร้อง Joy to the World เพราะอะไรเราไม่รู้ว่าเขาร้อง Silent Night เพราะอะไรแต่ว่าคนไทยหลายๆคนจะรู้ว่าเพลงนี้เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสก็คือการเฉลิมฉลองวันเกิดหรือว่าพูดยากๆว่าวันประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าแต่ว่าคนไทยส่วนมากไม่รู้เรื่องนี้สรุปว่าวันคริสต์มาสไม่ใช่เทศกาลของประเทศไทยไม่ใช่วัฒนธรรมไทยแต่ว่าเป็นสิ่งที่มาจากต่างประเทศที่คนไทยรับไว้แล้วก็ส่วนมากจะเป็นคริสเตียนในประเทศไทยซึ่งมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ฉลองวันคริสต์มาสโอเคค่ะเรามาเรียนคำศัพท์ของวันคริสต์มาสด้วยกันนะคะ Santa Claus Santa Claus ภาษาอังกฤษเหมือนกันของขวัญของขวัญ gift or present แล้วก็ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส Christmas tree Santa Claus วางของขวัญไว้ที่ใต้ต้นคริสต์มาส Santa Claus puts the gift under the Christmas tree หิมะ snow you can imagine Himalayas mountain right หิมะ Himalayas รถเลื่อน the sleigh รถเลื่อนกวาง reindeer the reindeer กวางเรนเดียร์ลากรถเลื่อนของ Santa Claus ในวันที่หิมะตกกวางเรนเดียร์ที่โด่งดังที่สุดก็คือ Rudolph the red-nosed reindeer รูดอล์ฟที่มีจมูกสีแดงนะคะ
ปล่องไฟปล่องไฟ is chimney ดาวในคืนที่มีดาว Santa Claus กำลังลงไปในปล่องไฟถุงเท้า stockings หมวกคริสต์มาสหมวกคริสต์มาส the Christmas hat มนุษย์หิมะแต่ว่าคนไทยชอบเรียกว่า snowman กริ๊ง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 กระดิ่ง bells ตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกระดิ่งและดาวขั้วโลกเหนือ the North Pole the elf ของ Santa Claus อยู่ที่ขั้วโลกเหนือพระเยซู Jesus พระเยซูเกิดที่เมืองเบธเลเฮมอีกวิธีการหนึ่งในการพูด I wish you a Merry Christmas ก็คือขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้คือ I wish you we wish you มีความสุข have happiness one Christmas day ของขวัญห่อของขวัญ to wrap a gift ห่อของขวัญแกะของขวัญ to unwrap a gift แลกของขวัญแลกของขวัญ to exchange a gift ถ้ามีใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์ของวันคริสต์มาสแล้วก็อยากจะเห็นประโยคตัวอย่างอีกมากมายเข้ามาในเพจของ Grace นะคะในนั้น Grace จะทำแบบฝึกหัดแล้วก็จะอธิบายมากขึ้นเป็นภาษาอังกฤษขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย